擦边แปลว่าเฉียดขอบชิวแปลว่าบน擦边球คือเล่นบนแบบไหนกัน好擦边球ในภาษาจีนหมายถึงทำเรื่องใกล้เส้นขอบของกฎเกณฑ์ตัวอย่างเช่นรอไฟเหลืองเส้นสุดแล้วค่อยไปไม่จำเป็นเฉียดฉิว等黄灯结束再走吧不必打擦边球等รอ黄灯ไฟเหลือง结束เส้นสุด再ค่อย走ไปปะนะ不必ไม่จำเป็น打ตี打擦边球เฉียดฉิวนะครับอีกทีหนึ่ง等黄灯结束再走吧不必打擦边球แต่บางคนก็ชอบทำอย่างนั้นบ่อยๆช้าเร็วก็ต้องมีเรื่องเกิดขึ้น打擦边球ในภาษาไทยบางทีก็เข้าใจเป็นลักไก่ก็ได้ตัวอย่างเช่นลักไก่บ่อยๆช้าเร็วก็ต้องเกิดอุบัติเหตุ总是打擦边球迟早会出事总是มักจะ打擦边球迟早คือช้าเร็วสักวันนะครับ会จะ出事เกิดเรื่องหมายถึงเกิดอุบัติเหตุอีกทีหนึ่ง总是打擦边球迟早会出事今天的问题คำถามวันนี้คือ你打过擦边球吗